Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. How to read time with pronunciation and tones. Time. เวลา เวลา Time. เวลา What time? กี่โมง กี่โมง What time? กี่โมง Hour. โมง โมง Hour. โมง Minute. นาที นาที Minute. นาที Second. วินาที วินาที Second. วินาที Now. ตอนนี้ ตอนนี้ Now. ตอนนี้ Yesterday. เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ Yesterday. เมื่อวานนี้ Today. วันนี้ วันนี้ Today. วันนี้ Tomorrow. พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ Tomorrow. พรุ่งนี้ The day after tomorrow. วันมะรืนนี้ วันมะรืนนี้ The day after tomorrow. วันมะรืนนี้ Morning. เช้า เช้า Morning. เช้า Noon. เที่ยง เที่ยง Noon. เที่ยง Afternoon. บ่าย บ่าย Afternoon. บ่าย Evening. เย็น เย็น Evening. เย็น Evening hour. ทุ่ม ทุ่ม Evening hour. ทุ่ม Midnight. เที่ยงคืน เที่ยงคืน Midnight. เที่ยงคืน 1 a.m. ตีหนึ่ง ตีหนึ่ง 1 a.m. ตีหนึ่ง 1 a.m. หนึ่งโมง หนึ่งโมง 1 a.m. หนึ่งโมง 2 a.m. ตีสอง ตีสอง 2 a.m. ตีสอง 2 a.m. สองโมง สองโมง 2 a.m. สองโมง 3 a.m. ตีสาม ตีสาม 3 a.m. ตีสาม 3 a.m. สามโมง สามโมง 3 a.m. สามโมง 4 a.m. ตีสี่ ตีสี่ 4 a.m. ตีสี่ 4 a.m. สี่โมง สี่โมง 4 a.m. สี่โมง 5 a.m. ตีห้า ตีห้า
5 a.m. ตีห้า 5 a.m. ห้าโมงห้าโมง 5 a.m. ห้าโมง 6 a.m. หกโมงหกโมง 6 a.m. หกโมง 7 a.m. เจ็ดโมงเจ็ดโมง 7 a.m. เจ็ดโมง 8 a.m. แปดโมงแปดโมง 8 a.m. แปดโมง 9 a.m. เก้าโมงเก้าโมง 9 a.m. เก้าโมง 10 a.m. สิบโมงสิบโมง 10 a.m. สิบโมง 11 a.m. สิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมง 11 a.m. สิบเอ็ดโมง 12 p.m. เที่ยงเที่ยง 12 p.m. เที่ยง 1 p.m. บ่ายโมงบ่ายโมง 1 p.m. บ่ายโมง 2 p.m. บ่ายสองโมงบ่ายสองโมง 2 p.m. บ่ายสองโมง 3 p.m. บ่ายสามโมงบ่ายสามโมง 3 p.m. บ่ายสามโมง 4 p.m. สี่โมงเย็นสี่โมงเย็น 4 p.m. สี่โมงเย็น 5 p.m. ห้าโมงเย็นห้าโมงเย็น 5 p.m. ห้าโมงเย็น 6 p.m. หกโมงเย็นหกโมงเย็น 6 p.m. หกโมงเย็น 7 p.m. หนึ่งทุ่มหนึ่งทุ่ม 7 p.m. หนึ่งทุ่ม 8 p.m. สองทุ่มสองทุ่ม 8 p.m. สองทุ่ม 9 p.m. สามทุ่มสามทุ่ม 9 p.m. สามทุ่ม 10 p.m. สี่ทุ่มสี่ทุ่ม 10 p.m. สี่ทุ่ม 11 p.m. ห้าทุ่มห้าทุ่ม 11 p.m. ห้าทุ่ม 12 a.m. เที่ยงคืนเที่ยงคืน 12 a.m. เที่ยงคืน Example practice 10:10 10 โมง 10 นาที10 โมง 10 นาที 10:10 10 โมง 10 นาที 10:30 10 โมงครึ่ง10 โมงครึ่ง 10:30 10 โมงครึ่ง 9:45 9 โมง 45 นาที9 โมง 45 นาที 9:45 9 โมง 45 นาที
Commonly used time expressions. What time is it? กี่โมงแล้ว กี่โมงแล้ว What time is it? กี่โมงแล้ว 5 more minutes. อีก5 นาที อีก5 นาที 5 more minutes. อีก5 นาที Coming soon. เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา Coming soon. เดี๋ยวมา It's late. สายแล้ว สายแล้ว It's late. สายแล้ว Too early. เช้าเกินไป เช้าเกินไป Too early. เช้าเกินไป Example dialogue. What time should we meet? เจอกันกี่โมงดีครับ เจอกันกี่โมงดีครับ What time should we meet? เจอกันกี่โมงดีครับ Are you free this evening? เย็นนี้ว่างไหมคะ เย็นนี้ว่างไหมคะ Are you free this evening? เย็นนี้ว่างไหมคะ Yes, I'm free. ว่างครับ ว่างครับ Yes, I'm free. ว่างครับ Is 8 p.m. okay? เจอกัน2 ทุ่มได้ไหมคะ เจอกัน2 ทุ่มได้ไหมคะ Is 8 p.m. okay? เจอกัน2 ทุ่มได้ไหมคะ Sure. See you at 8 p.m. ได้ครับ เจอกัน2 ทุ่ม ได้ครับ เจอกัน2 ทุ่ม Sure. See you at 8 p.m. ได้ครับ เจอกัน2 ทุ่ม Okay. See you then. โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะคะ Okay. See you then. โอเคค่ะ แล้วเจอกันนะคะ Tips for living in Thailand. Thai time expressions often confuse foreigners because the system changes after noon. Example: 1 p.m. บ่ายโมง 7 p.m. 1 ทุ่ม So Thai people don't say 19 o'clock in daily speech. How to read time with pronunciation and tones.